สวัสดีทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซซึ่งในวันนี้นะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของจานโนดานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กลุ่มหมวกฟางนะจะได้สมาชิกใหม่นอกจากจินเบย์นั่นก็คือหลังจากจินเบย์เนี่ยก็จะได้สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก1 คนและเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คืออาจารย์โนดานะได้บอกว่าเนื้อเรื่องของวันพีซนะได้ดำเนินมาถึง 80% แล้วซึ่งก็แปลว่าอีกไม่นานนะวันพีซก็จะจบลงซึ่งบทสัมภาษณ์นี้นะเป็นบทสัมภาษณ์ของอาจารย์โนดาในหนังสือพิมพ์โยมิอุริเนื่องในโอกาสวันพีซนะมีอายุครบรอบ 21 ปี อาจารย์โนดานะจึงได้เปิดเผยเรื่องนี้มาให้พวกเราฟังเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นอาจารย์โนดานะชอบวาดตัวละครที่เป็นกระเทยอย่างเช่นอีวานคอปแล้วก็มิตาทูเพราะว่าการกระทำของตัวละครพวกนี้นะจะมีจุดวาดที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้การวาดการ์ตูนของเขาสนุกขึ้นและตัวละครที่อาจารย์โนดาชื่นชอบก็คือบากี้แล้วก็จะมีคำถามนะที่ถามว่าทำไมอาจารย์โนดาไม่ชอบเขียนให้ตัวละครตายอาจารย์โนดานะจึงได้ตอบคำถามนี้ว่าโดยอาจารย์โนดานะชอบให้มีฉากงานปาร์ตี้หรือว่าฉากงานฉลองทุกภาคซึ่งจะสังเกตเห็นได้นะว่าในตอนท้ายของทุกๆภาคเนี่ยก็จะมีการจัดงานฉลองกันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเลี้ยงส่งกลุ่มหมวกฟางในภาคนั้นๆแต่ถ้าเกิดมันมีตัวละครตายขึ้นมาเนี่ยงานฉลองก็จะไม่สนุกหรือไม่ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยและตอนจบของเรื่องวันพีซนะฮะอาจารย์โนดาก็อยากจะเขียนให้มีปาร์ตี้ครั้งใหญ่เช่นเดียวกันแต่ทีนี้ก็มาอยู่ในเนื้อหาสำคัญ2 เรื่องนะซึ่งอาจารย์โนดาเนี่ยได้บอกไว้ตั้งแต่แรกๆเลยนะโดยการเขียนเนื้อเรื่องวันพีซเนี่ยว่าลูฟี่ต้องการหาพรรคพวก10 คนโดยอาจารย์โนดาเนี่ยตั้งใจว่าจะให้ลูฟี่หาพรรคพวก10 คนภายในครึ่งปีแต่นี่เวลาก็ล่วงเลยมากว่า20 กว่าปีแล้วแถมเนื้อเรื่องก็ดำเนินมาถึง 80% แล้วด้วยแต่กลุ่มหมวกฟางนะก็ยังได้สมาชิกมาแค่9 คนเท่านั้นโดยในที่นี้จะไม่รวมกัปตันซึ่งเป็นลูฟี่และใน9 คนนี้ก็จะรวมจินเบย์เข้าไปแล้วก็แสดงว่าอาจารย์โนดานะตั้งใจจะบอกไกลๆว่ายังมีสมาชิกเหลืออีก1 ตำแหน่งที่กลุ่มหมวกฟางนะยังไม่ได้รับเข้ามาซึ่งในตอนนี้ตัวเต็งก็จะมีใครบ้างฮะก็จะมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับโอทามาที่เอ็ดน่าจะมารับไปด้วยแต่ว่าก็หมายถึงตอนที่โอทามานะกลายเป็นนินจาสาวที่ทรงเสน่ห์ก็กลายเป็นว่าเรื่องน่าจะอีกนานแต่ก็ไม่แน่อาจจะสานต่อคำสัญญาของเอ็ดก็เป็นได้แต่ตัวเต็งที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นแครอทนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของแครอทนั้นกลมกลืนกับกลุ่มหมวกฟางอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นมุกการต่อสู้และแถมยังเป็นเผ่ามิงนะที่สามารถต่อสู้ได้ตั้งแต่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนในภาควาโนะนะมันก็น่าสนใจขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเพราะถ้ากลุ่มหมวกฟางมีนินจาเพิ่มขึ้นมาอีกคนนะจะทำให้กลุ่มนี้มีความสนุกสนานมากขึ้นเพราะถ้าเกิดเอาซามูไรมาเนี่ยมันก็จะซ้ำรอยกับโซโลแต่กลุ่มหมวกฟางก็มีคนที่ใช้ดาบถึง2 คนแล้วนะนั่นคือโซโลแล้วก็บู๊เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมาลุ้นกันนะว่าอีก1 ตำแหน่งที่ว่างอยู่เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของใครกันแน่แต่สิ่งที่เป็นเนื้อหาสำคัญของบทสัมภาษณ์นี้นะนั่นก็คือวันพีนะฮะมีเนื้อหาผ่านไปแล้ว 80%โดยอาจารย์โนดานะบอกว่าเมื่อปี 2010 เนี่ยเนื้อหาทั้งหมดผ่านไปแล้ว 50%และเมื่อปี 2012 นะผ่านไปแล้ว 60% ก็จะเห็นว่าเวลา 2-3 ปีเนี่ยผ่านไป 10% และปี 2012 ถึงปี 2016 เนี่ยผ่านไปแล้วถึง 65% ก็จะเห็นได้ว่าจากปี 2010 ถึงปี 2012 นะผ่านไป 10% แต่ถ้าว่าปี 2012 ถึงปี 2016 เนี่ยใช้เวลากว่า 4 ปีนะฮะแต่เนื้อหาผ่านไปเพียงแค่ 5% เท่านั้นเองและปี 2016 ถึงปัจจุบันนี้นะเนื้อหาก็ผ่านไปแล้ว 80%ก็แสดงว่าน่าจะใกล้เวลาแล้วนะที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นตอนจบของวันพีซนั่นก็หมายความว่าวันพีซถ้าหากนับเวลาโดยเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ 5-10 ปีเท่านั้นเราก็จะได้ดูตอนจบของวันพีซกันแล้วนะแต่เมื่อเห็นตัวเลข 80% เนี่ยก็ทำให้ผมใจหายขึ้นมาเหมือนกันว่าการ์ตูนที่เราดูแล้วก็อ่านมาตั้งแต่เด็กเนี่ยกำลังจะจบลงไปอีก1 เรื่องแต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอฮะมันจะอีก5 ปีจบ10 ปีจบจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าดูอย่างปี 2012 ถึงปี 2016 เนี่ย4 ปีผ่านไปแค่ 5% แล้วถ้าเกิดเอาตัวอย่างของ4 ปีนี้นะฮะมาเป็นอีก 20% ที่เหลือกันล่ะอย่าง4 ปีผ่านไป 5% ใช่ไหมฮะและเนื้อเรื่องเหลืออีก 20% ก็คูณ4ไปใช่ไหมฮะ4-16 ก็อีก16 ปีกว่าเนื้อเรื่องจะจบแต่ถ้าเกิดเนื้อเรื่องผ่านไปเร็วนะก็อาจจะเป็นอีก5 ปี6 ปีประมาณนี้แต่ถ้าถามความคิดเห็นของผมนะผมคิดว่าอย่างน้อยน่าจะ10 ปีขึ้นเพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยชาติกำเนิดของโซโลนะยังไม่ได้เฉลยเรื่องราวของบุ๊กในอดีตตอนที่ยังมีชีวิตนะก็ยังไม่ได้เฉลยสักเท่าไหร่แบบแปนพูตันของแฟรงกี้นะและไหนจะเรื่องราวภาพประชุมโลกนะอย่างเช่นดราก้อนก็ยังไม่ได้โชว์พลังอะไรสักเท่าไหร่เรื่องราวของล็อกซึ่งทำให้กราฟเนี่ยได้ฉายาวีรบุรุษทางกองทัพเรือเรื่องราวของท่านอิมที่สามารถนั่งบนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าได้เรื่องราวของ5 ผู้เฒ่าที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรสักเท่าไหร่เรื่องราวของดาบต่างๆนะก็ยังเปิดเผยไม่ครบเรื่องราวของมีฮอคซึ่งเป็นนักดาบอันดับ1ของโลกก็ยังคงเป็นความลับอยู่เรื่องราวของอีวานคอปแล้วก็คอโคไดว่าคอโคไดเนี่ยมีความลับอะไรกันแน่เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดวีเบิลว่าเขาเป็นลูกของหนวดขาวจริงหรือเปล่าเรื่องราวของเจตจำนงแห่งดี100 ปีแห่งความว่างเปล่าอาวุธโบราณดวงจันทร์อะไรก็ตามแต่นะฮะผมคิดว่าภายใน5 ปีหรือ7 ปีเนี่ยไม่สามารถเฉลยออกมาได้หมดแน่นอน
ราะว่าธรรมดานะวันพีซก็จะมี1เดือนต่อ4ตอนใช่ไหมฮะรวมอาจารย์โอดางดด้วยก็ตีซะว่า1เดือนเนี่ยจะมีวันพีซ3ตอนและ 20% ที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผ่านไปเร็วเหมือนกับในช่วงปี 2010 ถึง 2012 ที่ผ่านมาทีเดียว 10%เพราะว่าเนื้อหาหลังๆนะมันเข้มข้นแล้วก็มีแต่เรื่องราวที่เป็นปริศนาทั้งนั้นกว่าจะคลี่คลายแต่ละปมได้ผมคิดว่าน่าจะ10 ปีขึ้นไปก็อย่างที่พูดไปข้างต้นนะว่าเนื้อหาที่อาจารย์โอดายังไม่เฉลยเนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนและที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้มันก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นยังไม่ใช่ทั้งหมดของเนื้อหาที่ยังไม่ได้เฉลยและไหนจะลับเทลอีกและแถมลูฟี่ตอนนี้นะก็ยังสู้กับจักรพรรดิไม่ครบอย่างที่ลูฟี่พูดเอาไว้นะว่าจะมาต่อสู้กับไคโดก่อนแล้วค่อยกลับไปสู้กับบิ๊กมัมซึ่ง2คนนี้อาจจะมารวมอยู่ในภาคเดียวกันก็ได้เพราะบิ๊กมัมนะอาจจะตามล่าลูฟี่มาและไหนจะมีหนวดดำอีกนะที่ไม่รู้ว่าจะเป็นลาดบอสหรือเปล่าและในตอนนี้เนี่ยที่อยู่ภาควานโนนะอาจารย์โนดาก็ต้องใส่ความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปเต็มที่แสดงว่าภาคนี้นะน่าจะยาวแน่นอนกว่าจะได้สู้กับไคโดดูอย่างตอนของบิ๊กมัมเสียแค่เข้าไปช่วยซันจิเนี่ยผ่านเวลาไปตั้งกี่ปีกว่าเราจะได้กลับมาเจอโซโลและนี่ภาควานโนนะภาคที่เป็นประเทศญี่ปุ่นคิดว่าอาจารย์โนดาเนี่ยจะปล่อยให้ผ่านไปแบบง่ายๆเหรอผมคิดว่าน่าจะนานแน่นอนก็สำหรับคนที่คิดว่าเหลือ 20% ก็อาจจะจบใน 5-6 ปีนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องผ่านไปสัก 99% อีก 1% ที่เหลือเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อหาในอีก 4-5 ปีก็เป็นได้เพราะขนาดเนื้อหา 5% นะอาจารย์โนดายังทำให้ผ่านมา 4 ปีได้เลยนับภาษาอะไรก็เนื้อหา 20% นะแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเนื้อหาของเรื่องมันเหลือน้อยใช่ไหมเราก็มั่นใจได้เลย1อย่างนั่นคือเนื้อเรื่องวันพีซนะจะต้องเข้มข้นแน่นอนใน 20% ที่เหลือนี้และบทสัมภาษณ์ของอาจารย์โนดาก็จะมีประมาณนี้นะถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรอัปเดตมาอีกผมก็จะพยายามนะหามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันโอเคหากใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ